สวัสดีครับวันนี้จะพามาซ่อมเตารีดของฟินดิบนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับเครื่องเปิดติดปกติแต่ว่าไอน้ำไม่ออกนะครับตัวนี้เป็นเตารีดถนอมผ้านะครับแบบยืนรีดนะครับเดี๋ยวพาเทสเครื่องดูก่อนครับว่าอาการตามที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่าครับเดี๋ยวทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ไฟติดนะครับไฟสีขาวนะเดี๋ยวผมปรับไอ้น้ำให้ตัวนี้ไฟติดปกตินะครับเป็นไฟสีขาวที่มองเห็นกระพริบก็คือในส่วนของตัวกล้องความละเอียดมันสูงนะครับมันสามารถจับการกระพริบของตัว LED ได้นะครับแต่ปกติแล้วจะเป็นไฟสีขาวเฉยๆนะครับผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับยังไม่มีไอน้ำออกมาในส่วนของตัวหน้าเตาตรงนี้เลยนะครับอาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับเดี๋ยวผมพาแกะตรวจสอบข้างในเครื่องนะครับว่าสาเหตุอาการเสียเกิดจากอะไรนะครับทำไมไอน้ำถึงไม่ออกนะครับผมจะพามาแกะด้านในของตัวเครื่องนะครับน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับนำฐานเครื่องออกก่อนนะครับนำฐานสีเทาออกก่อนนะครับจะเจอด้านในเครื่องนะครับตัวนี้เป็นภาพของพวกหินปูนนะครับเศษพวกดินพวกอะไรนะครับส่วนตัวนี้นะครับหินปูนเต็มเลยนะครับตัวนี้คือด้านในของตัวเครื่องนะครับประกอบด้วยในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับตัวทำความร้อนนะครับคือตัวนี้นะครับในส่วนของตัวท่อยางนะครับตัวระบายน้ำทิ้งนะครับตรงนี้นะครับตัวท่อยางระบายน้ำทิ้งนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็คือตัวน้ำเข้านะครับเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเพื่อต้มให้เป็นไอ้น้ำนะครับเดี๋ยวผมพาแกะดูในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับขันน็อตทั้งหมดออกเลยนะครับ
มีน็อตทั้งหมด8ตัวนะครับเดี๋ยวนำในส่วนของตัวฝาครอบฮีตเตอร์นะครับตัวนี้ออกนะครับตรงด้านข้างนี้นะครับจะมีตัวล็อกอยู่นะครับทั้ง2ด้านนะครับตัวด้านในนะครับจะประกอบด้วยฮีตเตอร์นะครับมีทั้งหมด4ขานะครับในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับที่อยู่ใต้หม้อต้มนะครับคือตัวนี้นะครับและจะมีโทโมสตัตนะครับ1ตัวนะครับทำหน้าที่ตัดต่อไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับผมจะพาแกะชุดฮีตเตอร์ออกมาจากวงจรนะครับทำการขันน็อตอีก2ตัวนะครับนำท่อยางส่วนนี้ออกก่อนนะครับเราจะนำในส่วนของตัวสีชมพูนี้ออกก่อนนะครับทำการขันน็อตอีก4ตัวนะครับน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับผมจะนำในส่วนของตัวสายไฟออกก่อนนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวจุดเชื่อมต่อระหว่างสายไฟนะครับ สามารถนำกลับไปใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็จะนำในส่วนของตัวหม้อต้มออกจากวงจรนะครับนำสายหม้อต้มออกก่อนนะครับนำในส่วนของตัวท่อยางออกก่อนนะครับถอดในส่วนของตัวหม้อต้มออกจากวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมถอดในส่วนของตัวหม้อต้มออกจากวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาถอดในส่วนของตัวสวิตช์ปรับระดับความร้อนนะครับ ออกจากวงจรนะครับเอาปุ่มสีขาวออกก่อนนะครับตรงนี้นะครับทำการขันน็อต2ตัวนะครับตรงนี้จะเป็นบอร์ด LED นะครับด้านในจะเป็นสวิตช์3 ทางนะครับ2 ข้างนี้นะครับจะมีตัวล็อกอยู่นะครับนำไขควงแบนนะครับจิ้มแล้วก็นำออกจากวงจรนะครับผมจะพามาดูชิ้นส่วนต่างๆข้างในเครื่องนะครับว่าอะไรแต่ละชิ้นข้างในเครื่องเขาเรียกว่าอะไรกันนะครับตัวนี้นะครับก็คือแผง LED นะครับเป็นแผงบอร์ดตัวนี้สายสำหรับแสดงสถานะเครื่องพร้อมใช้งานและสถานะเครื่องกำลังใช้งานอยู่ในโหมดไหนนะครับคือแผงเล็กๆนี้นะครับประกอบด้วยตัว LED และในส่วนของตัวรีสิสเตอร์และไดโอดนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์เลือกฟังก์ชันการใช้งานนะครับเป็นสวิตช์3 ทางนะครับที่เรียกกันนะครับส่วนตัวนี้ทั้งชุดเลยนะครับเขาเรียกว่าในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับผมจะอธิบายหลักการทำงานของวงจรเบื้องต้นนะครับว่าเตารีดรุ่นนี้ทำงานยังไงมีระบบไฟเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเรามีการเสียบปลั๊กไฟนะครับก็คือไฟบ้าน220 โวลต์ VAC นะครับเข้าไปที่เต้าเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับไฟเส้นสายสีน้ำเงินนะครับจะวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวโทโมสแตทนะครับ
ตัวสีขาวๆนี่นะครับโทโมสตัตตัวนี้ทำหน้าที่ตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับเมื่อฮีตเตอร์ร้อนเกินค่าที่โทโมสตัตกำหนดนะครับตัวนี้จะทำการตัดสวิตช์วงจรไฟนะครับเมื่อฮีตเตอร์หายร้อนนะครับตัวนี้จะทำการต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของฮีตเตอร์นะครับจะทำงานโดยการตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของฮีตเตอร์นะครับขึ้นอยู่กับความร้อนของฮีตเตอร์นะครับว่าร้อนได้ค่าตามที่โทโมสตัตตัวนี้กำหนดหรือเปล่านะครับสายสีน้ำเงินจะผ่านในส่วนของตัวโทโมสตัตนะครับเข้ามาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับ2 ขานะครับขานี้นะครับกับขานี้ก็คือในส่วนของตัวไฟเส้นหนึ่งนะครับมารอที่ขาฮีตเตอร์แล้วนะครับสายสีน้ำเงินอีกเส้นหนึ่งนะครับฝั่งนี้ที่จำร่วมกันไว้นะครับอีกส่วนหนึ่งจะวิ่งตามสายเส้นสีน้ำเงินนะครับเข้ามาในส่วนของตัวบอร์ดด้านหน้านะครับก็คือบอร์ดไฟแสดงผลนะครับเข้ามาจำกับวงจรด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไฟ LED จะยังไม่ติดสว่างนะครับเพราะไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัววงจรยังไม่ครบวงจรนะครับตัวสายสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ผมก็ไล่วงจรครบไปนะครับเดี๋ยวจะพามาไล่วงจรในส่วนของตัวสายไฟสายสีแดงนะครับคือสายเส้นนี้นะครับที่ต่อจากไฟบ้านนะครับไฟสายสีแดงนะครับจะวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับก็คือฟิลตรงนี้นะครับฟิลตรงนี้เป็นฟิลเกี่ยวกับความร้อนนะครับที่ตัวจะมีค่าเขียนติดไว้นะครับฟิลตัวนี้จะป้องกันในส่วนของตัวฮีตเตอร์ร้อนจัดร้อนเกินไปนะครับถ้าเกินค่าในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับโทโมฟิลตัวนี้ก็จะตัดวงจรไฟฟ้าและก็ไม่ต่อคืนด้วยนะครับก็คือตัดขาดออกไปเลยนะครับไฟสายสีแดงวิ่งผ่านมาในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับตามนี้นะครับวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวสวิตช์3 ทางตรงนี้ครับเข้าขานี้นะครับแล้วก็จะต่อร่วมสายตรงนี้นะครับจะต่อร่วมกับขาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับในส่วนของตัวสวิตช์นะครับ2 ขาเนี่ยนะครับจะยังไม่ต่อถึงกันนะครับจะมีการปรับในส่วนของตัวสวิตช์ที่เป็น3 ทางนะครับก็คือปรับเปิดนะครับหมุนมาอยู่ในตำแหน่งของไอ้น้ำออกน้อยนะครับตรงนี้ขา2 ขานี้จะต่อถึงกันนะครับไฟก็จะสามารถผ่านจากจุดนี้มายังจุดนี้ได้แล้วก็เข้ามาเลี้ยงในส่วนของตัว LED ด้านหน้านะครับครบวงจรนะครับตัว LED ก็จะติดขึ้นมานะครับหลังจากที่หลอดไฟตรงนี้นะครับติดสว่างเลยนะครับขาวงจรอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือสายสีแดงนี้นะครับจะต่อสวิตช์จ่ายไฟออกมายังเส้นสีขาวก็คือสายสีนี้เพื่อต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์สายสีขาวไล่ตามนี้นะครับเข้ามาเลี้ยงในส่วนของตัวขาฮีตเตอร์ก็คือขาฮีตเตอร์ขาเส้นสีขาวและเส้นสีน้ำเงินฝั่งนี้ครบวงจรตัวฮีตเตอร์ก็จะเกิดความร้อนเมื่อผู้ใช้งานเครื่องนะครับปรับความร้อนนะครับมาตรงไอ้น้ำออกปานกลางนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับในส่วนของตัวสวิตช์3 ทางนะครับ
จากที่วงจรนะครับต่ออยู่กับขาสายสีขาวนะครับ ตัวนี้จะสลับมาต่อในส่วนของตัวขาสายสีดำนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ก็คือขาสีขาวตัวนี้จะตัดวงจรออกไปแล้วมาต่อในส่วนของตัวขาสายสีดำแทนนะครับ ไฟก็จะจ่ายมาในส่วนของตัวสายสีดำนะครับถ้ามาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์ก็คือขานี้ เมื่อมีไฟจ่ายมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์ฝั่งนี้นะครับฮีตเตอร์ก็จะครบวงจรแล้วก็จะร้อนนะครับโดยปกติแล้วนะครับฮีตเตอร์ขาสีดำและขาสีน้ำเงินฝั่งนี้ความต้านทานจะต่ำกว่าฮีตเตอร์ขาสีขาวและสีน้ำเงินฝั่งนี้ความร้อนของฮีตเตอร์เมื่อสายสีดำต่อมาครบวงจรตัวนี้จะร้อนเร็วและในส่วนของตัวไอ้น้ำก็จะออกแดงกว่าปรับไว้ที่เบอร์ 1นะครับเมื่อผู้สายงานนะครับปรับสวิตช์มาตำแหน่งไอ้น้ำออกสูงสุดนะครับคือตรงนี้นะครับในส่วนของตัวสวิตช์3ทางนะครับคือสายสีแดงตรงนี้นะครับก็จะต่อวงจรให้กับขาที่เป็นสายสีขาวพร้อมกับขาที่เป็นสายสีดำนะครับคือจ่ายไฟออกมา2ขั้วเลยนะครับตรงนี้มาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์2ขานี้วัดจะต้องมีไฟเมื่อเทียบกับสายสีน้ำเงินนะครับ220 โวลต์ตัวนี้ฮีตเตอร์ทำงาน2ตัวไอ้น้ำที่ออกมาในส่วนของตัวหน้าเตารีดก็จะแดงกว่าเดิมครับเพราะว่าสายฮีตเตอร์2ตัวตัวนี้คือระบบไฟนะครับของตัวเครื่องที่ผมอธิบายมาเดี๋ยวเรามาดูระบบน้ำนะครับระบบน้ำไม่มีอะไรมากครับเราเสียบแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวนี้นะครับกระบอกสีชมพูอ่อนๆนะครับน้ำตัวนี้ก็จะไหลเข้ามาในส่วนของตัวดูตรงนี้นะครับและเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับหม้อต้มที่อยู่ด้านในนะครับตรงนี้เมื่อเจอกับความร้อนตัวหม้อต้มด้านในก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดให้กลายเป็นไอ้น้ำนะครับและไอ้น้ำก็จะขึ้นมาทางด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาตามท่อสายยางนะครับแล้วก็จะออกมาในส่วนของตัวดูด้านบนตรงนี้นะครับตัวดูด้านบนตรงนี้นะครับเรียกว่าในส่วนของตัวหน้าเตารีดแต่ตัวนี้จะไม่มีฮีตเตอร์นะครับในส่วนนี้หลักการทำงานของระบบน้ำก็มีแค่นี้นะครับหลังจากที่ผมอธิบายหลักการทำงานของระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาวัดไฟที่จ่ายมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หม้อต้มฝั่งนี้นะครับมามีไฟจ่ายออกมาหรือเปล่าทำไมตัวนี้เครื่องเปิดติดแล้วไอ้น้ำไม่ออกให้ทำการตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่250 โวลต์ VAC จากนั้นทำการเสียบปลั๊กไฟครับแล้วทำการวัดไฟที่จ่ายมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับก็คือสายสีขาวแล้วก็สายสีดำนะครับวัดคู่กับสายสีน้ำเงินนะครับครั้งแรกผมจะวัดฝั่งไฟเข้าฝั่งนี้ก่อนนะครับถ้ามีไฟมาหรือเปล่าตัวนี้ผมจะทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องก่อนนะครับก็คือผมจะหมุนสวิตช์ไปที่ตำแหน่งไอ้น้ำออกเบาสุดนะครับตัวนี้หลอดไฟจะติดขึ้นมาแล้วนะครับผมจะจับในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินสายสีขาวก็คือนี้มีไฟมาไหม
สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ220โวลต์ VAC นะครับตัวนี้มีไฟจ่ายมาจากตัวสวิตช์ด้านบนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งสายสีน้ำเงินที่ผ่านในส่วนของตัวโทโมสตัตนะครับมันมีไฟจ่ายมาไหมตัวนี้วัดข้ามฝั่งมาตรงนี้นะครับตัวนี้ไม่มีไฟจ่ายผ่านในส่วนของตัวโทโมสตัตมานะครับก็แสดงว่าโทโมสตัตตัวนี้ไม่ต่อวงจรแล้วนะครับน่าจะเสียแล้วเดี๋ยวทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับทำการบิดมิเตอร์นะครับมาที่คูณ1จะพาวัดในส่วนของตัวโทโมสตัตนะครับคือตัวนี้ว่าในส่วนของตัวโทโมสตัตมีปัญหาหรือเปล่าทำไมไม่ต่อวงจรไฟวัด2ขานะครับตามภาพตัวนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นแล้วนะครับในส่วนของตัวโทโมสตัตนี้ตัดวงจรไฟที่จ่ายมาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือโทโมสตัตตัวนี้เสียแล้วนะครับไม่ต่อวงจรเมื่อเราดูแล้วว่าในส่วนของตัวโทโมสตัตตัวนี้เสียแล้ว1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวขาฮีเตอร์นะครับว่าขาฮีเตอร์ตัวนี้รั่วลงกาวหรือเปล่าเพราะว่าสภาพตัวฮีเตอร์นี้ไม่ได้แล้วนะครับขึ้นขี้เกลือหมดแล้วเราจะวัดว่าตัวขาฮีเตอร์รั่วลงกาวหรือเปล่าให้ตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ 100K นะครับหรือใครมีคูณ 10K ก็สามารถตั้งคูณ 10K ได้นะครับวัดในส่วนของตัวขาฮีเตอร์นะครับขาไหนก็ได้นะครับตรงนี้กับตัวโครงของเครื่องนะครับที่เป็นกาวปกติถ้าฮีเตอร์ดีไม่รั่วลงกาวเข็มจะต้องไม่ขึ้นแต่ถ้าฮีเตอร์รั่วลงกาวตัวนี้เข็มมิเตอร์จะขึ้นครับสังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับตีตึงเลยนะครับก็แสดงว่าตัวฮีเตอร์ก็รั่วลงกาวนะครับถ้าในส่วนของตัวฮีเตอร์รั่วลงกาวนะครับต้องเปลี่ยนทั้งสุดฮีเตอร์นี่เลยนะครับในกรณีที่ในส่วนของตัวโทโมสตัตตัวนี้เสียอย่างเดียวนะครับผมจะบอกวิธีในการถอดในส่วนของตัวฮีเตอร์ตัวนี้ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับให้ถอดออกมาให้เห็นอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับแรกฝั่งนี้จะมีรูนะครับใส่ในส่วนของตัวไขควงก็ได้นะครับแย่เข้าไปนะครับจะทำการดันนะครับด้านในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับก็จะหลุดออกมานะครับก็ให้ทำความสะอาดในส่วนของตัวฮีเตอร์ฝั่งนี้นะครับลูกยางตัวนี้ก็ต้องถอดออกก่อนนะครับในกรณีที่ฮีเตอร์ไม่รั่วลงกาวนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมแจ้งว่าผมจะถอดในส่วนของตัวหม้อต้มให้ดูนะครับน้ำนะครับตัวแทงน้ำนะที่ผมแจ้งก่อนหน้านี้น้ำจะไหลจากนี้นะครับแล้วเข้ามาในส่วนของตัวตูนี้ฝั่งนี้แล้วเข้ามาในส่วนของตัวฮีเตอร์ก็คือฝั่งนี้ตัวฮีเตอร์เกิดความร้อนแล้วต้มให้เป็นไอน้ำไม่มีทางออกก็จะออกไปตามสายท่อน้ำแล้วออกมาในส่วนของตัวหน้าเตาส่วนรูนี้เป็นรูปล่อยน้ำทิ้งเวลาใช้งานพยายามปล่อยน้ำทิ้งบ่อยๆครับเพราะเวลาต้มนานๆนะครับไม่มีการทำความสะอาดคราบสกปรกจะติดอยู่ด้านในนะครับของตัวฮีเตอร์เดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวอุปกรณ์คร่าวๆนะครับตรงนี้นะครับผมจะตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ1นะครับอันดับแรกสายในส่วนของตัวสายมิเตอร์แตะกันนะครับจะปรับให้เข็มมิเตอร์ตรงเลข0นะครับคือตรงนี้นะครับจะพาวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์ก่อนนะครับเอาขาสายสีขาวเอาสีน้ำเงินก่อนนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์จะขึ้นประมาณ65โอห์มนะครับโดยประมาณขาฮีเตอร์อีกขั้วหนึ่งนะครับคือสายสีดำแล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ
จะขึ้นประมาณ50 โอห์มนะครับซึ่งขาฮีตเตอร์ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าวัดในส่วนของตัวฮีตเตอร์รั่วลงกาวนะครับก็ตั้งคูณ100หรือคูณ 10K นะครับวัดขาไรขาหนึ่งก็ได้นะครับเทียบกับตัวโครงหม้อต้มนะครับถ้าดีเข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าเสียเข็มมิเตอร์จะขึ้นนะครับตัวนี้มิเตอร์รั่วลงกาวนะครับถ้าจะวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับว่าโทโมฟิลขาดหรือเปล่าโทโมฟิลก็คือตัวนี้นะครับก็ให้ตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ1นะครับไม่ต้องไปแกะด้านในมาวัดนะครับไล่สายออกมาสายโทโมฟิลสายสีแดงตรงนี้นะครับก็ทำการจี้ลงไปอีกตรงสายสีแดงอีกฝั่งหนึ่งนะครับสายสีแดงต่อขึ้นมาด้านบนก็คือฝั่งนี้ก็วัดขาฝั่งนี้ปกติโทโมฟิลดีเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้นถ้าเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นก็แสดงว่าโทโมฟิลขาดนะครับอะไรในส่วนของตัวฮีตเตอร์ทั้งหมดผมพาวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวสวิตช์ปรับระดับนะครับให้ตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ1เหมือนเดิมนะครับอันดับแรกผมจะวัดขาที่เป็นสวิตช์ก่อนนะครับคือขาฝั่งนี้สายสีแดงกับสายสีแดงสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับจะไม่ขึ้นนะเมื่อมีการปรับในส่วนของตัวสวิตช์ไอน้ำนะครับเข็มมิเตอร์จะขึ้นนะครับแต่ไม่มีการปรับในส่วนของตัวสวิตช์ไอน้ำนะครับบิดกับเข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้นครับถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นเมื่อมีการปรับก็แสดงว่าในส่วนของตัวขาที่เป็นสวิตช์ปกติครับหลังจากที่ผมพาวัดในส่วนของตัวสวิตช์ตัวนี้สวิตช์ปกตินะครับสวิตช์ปิดเปิดเดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวสวิตช์2ตัวนี้ว่าการทำงานยังไงเวลาจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับตามที่ผมได้อธิบายวงจรไฟฟ้าไปก่อนหน้านี้ผมจะใช้ในส่วนของตัวสายมิเตอร์นะครับสายสีแดงก็ได้นะครับสีดำก็ได้นะครับจับไว้ฝั่งหนึ่งนะครับตรงไฟเข้านะตรงนี้จับเป็นดักไหมนะครับอันดับแรกผมจะวัดในส่วนตัวสายสีดำก่อนแต่วัดในส่วนตัวสายสีขาวตัวนี้เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นทั้ง2สายเลยนะครับเมื่อมีการปรับสวิตช์ของผู้ใช้งานปรับมาที่ไอน้ำออกน้อยผมจะวัดในส่วนของตัวสายสีขาวก่อนตัวนี้เข็มมิเตอร์จะขึ้นก็คือสวิตช์จากสายสีแดงสามารถต่อมายังสายสีขาวได้ผมจะวัดในส่วนของตัวสายสีดำตัวนี้เข็มจะต้องไม่ขึ้นก็แสดงว่าปกติแต่ถ้าเข็มขึ้นก็แสดงว่าข้างในสวิตช์มีการซ็อตกันอาจจะมีมดมีอะไรเข้าไปนะครับเมื่อผู้ใช้งานนะครับปรับไอน้ำปานกลางหมุนในส่วนของตัวสวิตช์เดี๋ยวเราทำการวัดในส่วนของตัวสวิตช์ไฟที่จ่ายออกผมจะพาวัดสายสีขาวก่อนครับตัวนี้เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นวัดสายสีดำตัวนี้เข็มมิเตอร์จะต้องขึ้นก็แสดงว่าสวิตช์สามารถต่อมายังสายสีดำได้เพื่อไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์สายไฟที่เป็นสีดำนี่คือสภาวะปกตินะครับเมื่อเราปรับไปไอน้ำสูงสุดนะครับผมวัดสวิตช์สายสีขาวจะต้องขึ้นสายสีดำจะต้องขึ้นวัดสายสีขาวก่อนนะครับตัวนี้ขึ้นวัดสายสีดำขึ้นก็คือสายสีแดงนี้หน้าคอนแทคสวิตช์สามารถต่อมายังสายสี
ขาวและสายสีดำได้หลักการทำงานคร่าวๆในการวัดวงจรคร่าวๆมีแค่นี้ครับส่วนมากรุ่นนี้ ถ้าซื้อเกิน2 ปีขึ้นไปแทบจะทุกตัวนะครับในส่วนของตัวนี้จะขึ้นขี้เกลือตามภาพเลยเป็นตะกันเยอะในส่วนนี้เพราะว่าเตารีดพวกนี้เวลาล้างจะล้างยากกว่าเตารีดไอ้น้ำแบบธรรมดาครับหลังจากที่เราตรวจสอบไปนะครับว่าในส่วนของตัวฮีเตอร์ตัวนี้รั่วลงกาวนะครับและตัวโทรโมสตัตไม่ต่อวงจรนะครับตัวนี้ผมจะทำการสั่งในส่วนของตัวฮีเตอร์มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องเก็บไว้ก่อนนะครับอันดับแรกใส่ในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวฝาครอบนะครับคือตัวนี้นะครับทำการสอดสายขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้นะครับจะมีที่ล็อกอยู่นะครับเป็นพลาสติกทำการกดให้ลงล็อกนะครับจะทำการยึดในส่วนของตัวน็อตนะครับตัวนี้คือผมแกะให้ดูนะครับปกติจะไม่แกะเยอะถึงขนาดนี้นะครับเวลาซ่อมนะครับผมแกะให้ดูภายในตัวเครื่องนะครับว่าภายในตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าสั่งซื้อในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับจะมาพร้อมกับชุดที่เป็นสีขาวๆสีเหลืองๆนี่นะครับมาทั้งหมดนะครับยกเว้นสีชมพูตรงนี้นะครับจะไม่มีมานะต้องถอดตัวเก่าใส่นะครับเป็นอันประกอบในส่วนของตัวหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาประกอบใส่ในส่วนตัวโครงนะครับผมจะพาประกอบในส่วนของตัวสวิตช์3 ทางนะครับและตัวบอร์ดด้านหน้านะครับก็คือตัวนี้นะครับทำการสอดเข้าไปในรูนี้นะครับ
แล้วใส่ในส่วนของตัวพลาสติกใสนะครับ ตรงนี้นะครับทำการยึดน็อต2 ตัวนะครับจากนั้นใส่ในส่วนตัวปุ่มพลาสติกนะครับทำการปรับดูอีกรอบหนึ่งครับเป็นอันประกอบในส่วนของตัวสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาประกอบในส่วนของตัวฮีตเตอร์เข้าไปในวงจรนะครับจะพาใส่ในส่วนของตัวฮีตเตอร์เข้าไปในวงจรนะครับส่วนคราบตรงนี้นะครับอะไรมาถึงค่อยทำความสะอาดออกนะครับตัวนี้คือสายไฟจากบอร์ดด้านบนนะครับให้ทำการสอดสายไฟใหม่นะครับสอดเข้ามารูฝั่งนี้นะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับตัวนี้ผมจะใส่ไว้พอประมาณนะครับเพราะตอนอะไรมาถึงก็ต้องมาถอดอีกรอบหนึ่งนะครับล็อกในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับนำฮีตเตอร์นะครับเข้าไปในส่วนของตัวโครงเครื่องนะครับทำการยึดในส่วนของตัวน็อตนะครับ2 ตัวทำการยึดน็อตอีก4 ตัวนะครับตรงแทงน้ำนะครับ
ใส่ในส่วนของตัวท่อยางไว้ก่อนนะครับวันใส่ในส่วนของตัวฮีตเตอร์ค่อยนำมาล้างนะครับทำการล็อกในส่วนของตัวสายไฟเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับขันน็อต1 ตัวนะครับทำการจ้ำสายไฟเข้าวงจรให้เรียบร้อยครับใส่ในส่วนของตัวยางครอบสีดำนะครับส่วนเคเบิลไทยที่ใช้ในการเก็บสายนะครับตัวนี้จะยังไม่ใส่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนในส่วนของตัวหม้อต้มออกค่อยใส่ครั้งเดียวนะครับใส่ในส่วนของตัวฐานเครื่องนะครับใส่ในส่วนของตัวฐานสีชมพูนะครับทำการยึดน็อต4 ตัวนะครับ
สรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียคือเครื่องเปิดติดปกติแต่ไอน้ำไม่ออกนะครับตัวนี้มีอะไรเสีย1ชิ้นนะครับก็คือในส่วนของตัวชุดฮีตเตอร์นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม